บายดีท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาเบิ่งเกี่ยวกับน้ำตกตาดกงซี่ในปัจจุบันนี้ว่ามันจะงดงามเพียงใดเดี๋ยวเราจะนำสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบุญประเพณีบุญกินเที่ยงของพี่น้องชนเผ่าลาวสูงหรือว่าชนเผ่ามงนั่นเองท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามจนจบเด้อตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บอนสถานีเก็บเงินจะขึ้นไปถึงตาดกวงซี่เขาต้องได้มาจ่ายเงินอยู่ที่จุดแห่งนี้ก่อน แล้วก็จะมีตัวทับทรงของผู้โดยสารหรือว่าผู้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวอยู่ที่ตาดกวงซีก็ดีถ้าต่อมาคามาซื้อปีอยู่จุดขายปีให้เนาะ อุ๊ยตายนะยับตี เอา เรา ไม่อย่างนั้น ยับตี ใบ เราไหม 500แล้วพวกนี้นะ นกปีหนึ่งคุณใส่นก 15ค่ะ คุณสิหา เด็กน้อยเด็กน้อย8ปีขึ้นไปจึงได้เสียต่ำกว่า8ปีบ่ได้เสียไปแต่ลูกเอาเขา7 ปีไปได้ซื้อปีแล้วก็มาขึ้นรถตัวนี้เพื่อจะไปทาง ที่คันนั้นเอาพอก่อนที่คันนั้นเนี่ยหลักที่คันนั้นประเทศเอาขนมมา ได้เอา4 คนที่เรานั่ง มีน่าไปนั่งรักน้องไปขึ้นไปพวกเจ้า ไปขึ้น เรื่องก็มีราบนั่งกลางโอเค แค่บิดครั้งหนึ่ง โอ้ยสิไปนั่งข้างหลังโอ้ยไปลงนะลูก ฮ่าฮ่าเย้ มักถ่ายข่าวน้อง นี่ เป็นอะไร เรียกวันตัว คักวัว ม่วง มวนมันก็ได้จากไปน้ำเขาบ้างอ่ะเขาก็เล่นนะมีติด้าเขาเล่นนั่น คน น่ะ ละขี้เลยผู้เดียว หาด้าเนาะ ไล่มามีคนไปซื้อ มาเดือน ไป 4เมื่อวานนี่ก็เป็นจิหลายเนาะ ว่านี่อะไรอะไรแค่วันที่1พันปลายกว่าคนอ๋อแต่ว่าพันปลายกว่าคนสำนีอย่างไรเลยมันบ่ทอดตะกี้พยาโควิดบ่มีนี่ป้าไล่จ่อ โอ้1,000ถือว่าปกติเป็นว่า มันคือว่าน้อยคนล่วงเขาปากก็ยังบ่เที่ยวเธอเด้อันนี้ไม่ได้คนทางเวียงได้มันว่าลิ้นซ้ำนี่อ่ะ อ๋อแล้วจะบยานคนตั้งเวียงวะ โอ้บ่ยานนั่นแหละยานนั่นอึดหิวแนว ทานยาแล้วเนาะยาถูกไม่ได้อยู่ได้ ย่านเดี๋ยวย่าน ได้จักซื้อน้ำซื้อไหนซื้อรูปนี้ขึ้นอะไรนี่ทางเนี่ยซัฟเฟอร์นี่ซื้ออย่างผมนู่นน่ะนู่นลงมานี่ได้มาหอจะหล่อนี่ แม่นเหรอโอเค อ้าวหอดละนะครับกับมาหอดประตูโค้งเนาะเดี๋ยวย่างเขาไปอีกบันนี้นะย่างเขาไปอีก นี่ปิงไม่ใหม่เลยถ้าก็ปิง ยิงนิดสองโทษ ซื้อละนี่เขาไปซื้อละยักษ์ใบแล้วก็ถือข้างด้วย อันนี้ที่ว่าเป็นเส้นทางขึ้นไปหาสู่ตลาดสู่น้ำตกตาดกงซีเนาะเพิ่นก็มีการขายเครื่องขายยังเป็นอยู่นี่กินข้าวเดี๋ยวแต่ก่อนจะคึกคืนหลายกว่านี้ครับผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเว้าแล้ว ถามก็เจ้าดึกน้อย โอ้โหดีโอ้โหดีอืม เอาเพื่อนให้พวกซอยเดี๋ยวบอกเกิงบ่มียังขายก็ ซอยแบบก่อนกลับกันเด้อ กุ้งเราเป็นตะเซ่ เห็นบ่เด้ๆผ่าน2คน เอา แล้ว แม่ซอยแล้วจะ เอาเนี่ยไม่ โอเคนี่ เอามาทุกซอยเดี๋ยวบอกเลยอู้จะกินตรงนี้ มันแรงเฮ้ยเอาคนละอันไปซื้อเข้าไปคนละอัน มันลงมาจะซื้อหิ้วแล้วเจ้าหิ้วไปได้มีเวลาน้อยลงมาจะซื้อ มาแล้วแม่เอานู่นเลยเด้อกินไก่ปลา
ได้ไว้มีไฟดิเกอร์ไว้ป่ะนี่สิ่งที่ห้าม พี่ย่านน้ำตกตาดกวงซีเอาลูกตีเขาคือเหรอ เดี๋ยวนี้มันก็จะเข้ากันนะ เขารอดเข้าวะ ก็รถคอนซ้ำส่ง ก็มีกับเปิดเข้าเลย เดี๋ยวไปรถสี่ไปเลย เอ้ยอ้าวไปเขามาแล้วบัดนี้โอ้น้ำลายอยู่ไหนเนาะเที่ยงน้ำตก ลูกพยันหนัง เขาบ่หอนี่รู้สึกจะคอยว่าเย็นใจหอนน้ำว้าวในที่สุดว้าวงามขนาดบูราตูนแล้วลืมนะ โอ้เย็นดีขนาดถ้าเมื่อถึงครับเดือดเลยครับชุดเลยมันเย็นโอ้คักจะเป็นงามแถงงามมาบโต๊ะหรือบโต๊ะ
งามๆนึงนะเอ๊ะ มา ท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็อยู่ที่อีกตาดหนึ่งที่เชิงว่ามันไกลๆกันกับตาดกวงซี่ชื่อตาดแก้วมงกุฎก็เป็นบอนที่แบบว่าค่อนข้างแบบว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเขาเห็นสายน้ำตกมีความสมความงามเนี่ยท่านผู้ชมฉะนั้นเขาสามารถมาดินนี้ได้ใกล้ๆกันแล้วก็มานั่งกินข้าวแบบปิกนิกอยู่จังซี่เนาะกินข้าวปิกนิกคือกันครับเขาอยู่ทางหลังพระเจ้าจะมากินข้าวอย่างนี้แล้วก็มาเบิ่งธรรมศาสตร์ที่ว่าหายากที่ว่ามันจะมีแบบนั้นท่านผู้ชมสุดยอดเลยจังซี่เขาสามารถมาได้หลายสองทางคันเฮาสิมานี่คือข้าพเจ้ามานี่ก็เมารถตู้มาเนาะเมารถตู้มาแล้วก็ขี่มาฮอดนี่คือแบบเมาเบิดมื้อถ้าเฮาสิกลับเฮามาท่องเที่ยวแล้วก็เพิ่นก็ไปส่งฮอดที่สถานีรถไฟพร้อมก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่บ๊ายบายนะ
บาย ซึ่งว่าเจ้าของเป็นของคนพี่น้องลาวสูง แล้วก็มื้อนี้แม่นเป็นมื้อบุญกินเจียง ถือว่าเป็นมื้อบุญกินเจียงปีใหม่ของพี่น้องลาวสูง ซึ่งเขาเจ้าก็ได้มาฉลองกันอยู่ที่ตาดแห่งนี้เอาเนี้ยกระดังไปเข้าไปบนแม่
เจ้าที่ว่าในการท่องเที่ยวในสุดนี้บ่ว่าจะเป็นตาดกวงซี่และก็บุญกินเจียงก็ถือว่ามีความม่วนซื่นหลายท่านผู้ชมเอาล่ะขอขอบใจในการติดตามรับชมบัดนี้เฮาสิเดินทางกลับสู่นครเวียงจันทน์กันก่อนเราจะเก็บภาพบรรยากาศฝากประตอนเด้อสบายดี